สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P สุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกๆท่านไปรู้จักโรค Asperger Syndrome กันอย่างลึกซึ้งในทุกๆด้านครับสำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่15มีชื่อตอนว่าการสื่อสารครับคืออย่างนี้ครับทุกคนอันที่จริงแล้วเนี่ยคลิปนี้มันจะต้องอยู่หลังจากตอนที่9ก็คือตอนการไม่เข้าใจอารมณ์คนอื่นแต่ว่าด้วยความที่ว่าสคริปต์มันตกไปครับคือเหมือนกับว่าผมเรียบเรียงสคริปต์ใหม่แล้วปรากฏตอนนี้มันตกไปทีเนี้ยพอมันตกไปเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ากว่าที่ผมจะมาเจอตอนนี้มันก็อัดไปถึงตอนที่14แล้วจะให้ย้อนกลับไปอัดใหม่อีกทีนึงมันก็ทำไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นทำให้คลิปนี้ก็เลยตกมาอยู่ตอนที่15แทนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอันที่จริงมันก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันแล้วก็คลิปเนี่ยมันจบภายในตัวอยู่แล้วทุกๆตอนเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องกันอยู่แล้วครับมันจบภายในตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรถึงมันมาอยู่ตอนนี้ก็ตอนนี้ครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่ามาดูเอาตอนนี้แล้วกันเพราะสุดท้ายเนี่ยแต่ละคนเนี่ยถ้าสนใจเรื่องอะไรเนี่ยก็จะกลับไปดูคลิปตอนนั้นอยู่แล้วนะก็คือจะเลือกดูเฉพาะตอนที่สนใจอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรกันอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามันอยู่ในซีรีส์เดียวกันอยู่ดีเนาะอันนี้ก็มาชี้แจงให้ทราบกันก่อนครับคืออย่างนี้ครับทุกคนกลุ่ม Asperger Syndrome เนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะเขาก็จะบอกว่าคนกลุ่มนี้คุยไม่รู้เรื่องครับมันไม่รู้เรื่องยังไงล่ะมันไม่รู้เรื่องตรงที่ว่ามันจะเป็นคนที่พูดแต่ภาษาตรงๆนะไม่เข้าใจความหมายแฝงไม่เข้าใจมุกไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้พูดเล่นพูดจริงมันก็เลยทำให้ดูกวนๆมึนๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นคนที่พูดอะไรเนี่ยไม่ตรงตามหลักไวยากรณ์เท่าไหร่นักก็คือจะพูดด้วยภาษาของตัวเองพูดด้วยวิธีคิดของตัวเองอะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ยก็คือแบบพูดภาษาต่างด้าวก็มีนะหรือบางคนเนี่ยพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในจินตนาการก็มีถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารด้านสีหน้าอารมณ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่หน้านิ่งๆอย่างเงี้ยสื่อสารสีหน้าอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็อาจจะแสดงอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่เข้าใจอารมณ์คนอื่นไม่เข้าใจสีหน้าอารมณ์คนอื่นอะไรแบบนี้นะถ้าพูดถึงเด็กในวัยเด็กๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะมีพัฒนาการด้านภาษาที่ดีเลย์นะก็คือไม่พูดตามวัยตามปกติเนี่ยเด็ก1 ขวบครึ่งจะต้องพูดได้ประมาณ1 พยางค์2 ขวบพูดได้ประมาณ2 พยางค์แล้วก็3 ขวบเนี่ยจะต้องพูดเป็นแกรมมาได้จะต้องพูดเป็นประโยคได้อันนี้คือตามพัฒนาการปกตินะครับอันนี้ผมเอามาจากหนังสือจิตวิทยาพัฒนาการเด็กนะของอาจารย์ปารสเข้าฉิมนะที่ผมเคยเรียนมานะก็เขาก็จะพูดประมาณนี้ว่าโดยปกติเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเด็กมันจะต้องพัฒนาการตามนี้แต่ว่ากลุ่ม Asperger Syndrome เนี่ยอาจจะมีลักษณะที่ดีเลย์ไปประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการสื่อสารนะกลุ่ม Asperger Syndrome เนี่ยก็จะมีปัญหาน้อยกว่ากลุ่ม Autistic High Function นะถ้าเป็น High Function เนี่ยอาจจะคุยไม่รู้เรื่องของจริงเลยนะคือ Asperger Syndrome เนี่ยมันอาจจะแค่แบบพูดไม่ตรงไวยากรณ์ใช่ไหมอาจจะแบบมึนๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบยังไงคือแบบใช้ภาษาตรงๆไม่เข้าใจมุกอะไรแบบนี้อาจจะเป็นแบบนั้นดูกวนๆอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็น Autistic High Function เนี่ยอาจจะหนักกว่านะก็คือถึงขั้นไม่คุยเลยก็มีไม่พูดเลยก็มีพูดได้ช้ากว่าวัยนะคือถ้าโตๆกันแล้วมันก็พูดแหละแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในวัยเด็กก็พูดได้ช้ากว่าวัยอาจจะดีเลย์อย่างชัดเจนกว่าอะไรแบบนี้นะดีเลย์เรื่องการสื่อสารชัดเจนกว่าผมเคยเจอ High Function บางคนอายุ5 ขวบ6 ขวบแต่ยังไม่พูดสักคำเลยแบบนี้ก็มีนะครับนั่นแหละมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นที่มันจะต่างกันก็คือ High Function เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารที่ชัดเจนกว่านะพูดไม่ชัดก็ใช่นะครับพูดเหมือนกับหุ่นยนต์พูดเหมือนกับเครื่องจักรแมชชีนอย่างนั้นก็ใช่เวลาจะสื่อสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบออเดอร์เป็นคำสั่งเหมือนกับคอมพิวเตอร์แบบนั้นก็ใช่นะครับก็คือแบบสื่อสารด้วยคอมพิวเตอร์นะครับอะไรเงี้ยไม่ใช่สื่อสารด้วยคอมพิวเตอร์สื่อสารอะไรเหมือนคอมพิวเตอร์เป็นการสั่งออเดอร์เป็นคำสั่งนะแล้วก็บางคนเนี่ยจะตรงเวลามากนะครับก็คือแบบด้วยความที่ว่าเขาออเดอร์เนาะเขาเหมือนกับว่าเขาไม่มีเซนส์ในการคิดเองได้เขาก็ต้องแบบใช้วิธีแบบจากความจำซึ่งเป็นการจำที่มาจากออเดอร์มาจากคำสั่งนะซึ่งจะเป็นลักษณะที่ว่าแบบอย่างเช่นสมมุตินะครับว่าพักเที่ยงต้องปิดไฟเนี่ยใช่ไหมบางคนเนี่ยออทิสติกบางคนเนี่ยก็คือแบบพักเที่ยงปิดไฟจริงๆครับก็คือแบบพอถึงเวลาเที่ยงปุ๊บปิดไฟปั๊บทันทีโดยที่ไม่ดูสภาพแวดล้อมเลยว่าแบบเฮ้ยเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่คนยังทำงานอยู่นะคนปกติเนี่ยเขายืดหยุ่นไงเขาดูสภาพแวดล้อมไงเช่นพักเที่ยงแต่ว่าแบบบางทีมันเลทเวลาได้อะไรแบบนี้ใช่ป่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบอาจจะเลทไป5 ทีทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วค่อยแบบพักอะไรเงี้ยแต่ว่าออทิสติกคือไม่ใช่ครับในช่วงเวลางานทำงานเต็มที่พอเที่ยงปุ๊บปิดไฟปั๊บทันทีเลยอะไรแบบนี้พอถึงเวลาบ่ายโมงกลับมาทำงานทันทีเป๊ะเลยอะไรเงี้ยเป๊ะตรงเวลาเลยอะไรเงี้ยใครดูซีรีส์อูยองอูจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเขานับเวลาแบบเที่ยง59 นาที30 วินาทีอะไรแบบนี้ใช่ไหมในการกินเคบับพอถึงเวลาพักบ่ายโมงปุ๊บหมดเวลาต้องเข้าทำงานตอนบ่ายโมงปุ๊บหยุดกินเคบับเลยกินต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเข้าเวลาทำงานแล้วจะตรงเวลาแบบเป็นวินาทีเลยอะไรแบบนี้ก็คือมันไม่ยืดหยุ่นส่วนหนึ่งนะมันก็ส่วนหนึ่งไม่ยืดหยุ่นอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับ
ส่วนหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจไงว่าแบบเฮ้ยแบบฉันกำลังทำงานอยู่เพื่อนร่วมงานกำลังทำงานอยู่แต่พอถึงเวลาพักเที่ยงปุ๊บแทนที่แบบอีก 3-4 นาทีจะเสร็จละปรากฏออทิสติกปิดไฟทันทีเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่มันตรงเวลานะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเลื่อนเวลาพักเที่ยงนะอย่างเช่นจากปกติเที่ยงตรงใช่ไหมคุณขอเลื่อนสัก5 นาทีเป็นเที่ยง5 นาทีปุ๊บเป็นแบบนี้นะแล้วบอกเขาว่าแบบขอเปลี่ยนคำสั่งใหม่ว่าเป็นเที่ยง5 นาทีค่อยปิดไฟแล้วกันให้เลทสัก5 นาทีแบบเขาเรียกว่าอะไรบวกลบ5 นาทีแบบนี้กลายเป็นว่าเขาก็จะเปลี่ยนคำสั่งใหม่ไปเลยว่าถ้าอย่างนั้นปิดไฟตอนเที่ยง5 นาทีจะไม่ใช่เที่ยงตรงละจะกลายเป็นเที่ยง5 นาทีเที่ยง5 นาทีปุ๊บปิดไฟปั๊บถ้ายังไม่ถึงเที่ยง5 นาทีเขาก็ยังไม่ปิดไฟอะไรแบบนี้จะกลายเป็นแบบนั้นซัดทีเดียวนะครับจะเป็นแบบนั้นไปเลยอะไรแบบนี้เนาะหรือบางเรื่องเนี่ยที่ว่าคิดเองไม่ได้นะก็เคยมีนะบางคนในที่ทำงานเนี่ยเช่นเข้าห้องน้ำแล้วไม่ปิดประตูอย่างเงี้ยบางทีผู้หญิงเห็นเขาก็ตกใจนะออทิสติกเป็นผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงเห็นก็ตกใจอะไรแบบนี้เฮ้ยแบบปกติทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องสอนเขาก็รู้กันนะแบบคุณเข้าห้องน้ำคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องปิดประตูดิใช่ป่ะแต่ว่าคนนี้ไม่รู้อะไรแบบนี้นั่นแหละก็กลายเป็นปัญหาแบบนั้นไปนะก็เขาก็ต้องมานั่งออเดอร์คำสั่งกันว่าแบบทุกครั้งเข้าห้องน้ำต้องปิดประตูอะไรเงี้ยมันก็จะปิดอย่างนั้นทุกๆครั้งเลยทำตามคำสั่งได้ดีนะก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะครับที่บางคนก็ชอบนะเพราะว่าออทิสติกทำตามคำสั่งได้ดีไม่ออกนอกคำสั่งเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะถ้าอันเนี้ยต้องพูดก่อนว่าถ้าเป็นเยอะๆนะครับคือมันต้องดูระดับด้วยว่าเป็นหนักแค่ไหนถ้าเป็นเยอะๆจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นน้อยๆเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้พอตัวอะไรแบบนี้มันก็อาจจะไม่เป็นไปตามนี้เป๊ะๆเนาะก็แล้วแต่คนครับว่าเป็นหนักเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนนะผมอาจจะพูดสลับกันนะว่าออทิสติกกับแอสเพอร์เกอร์อะไรแบบนี้เพราะว่ามันก็คือกลุ่มเดียวกันเนาะท่านคงรู้แล้วล่ะเพราะว่าถ้าท่านดูคลิปอื่นๆมาท่านจะเข้าใจว่ามันก็คือกลุ่มเดียวกันอาจจะพูดสลับกันได้เนาะแล้วก็ปัญหาเรื่องการสื่อสารอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซ้ำก็มีครับชอบพูดอะไรซ้ำๆก็มีนะกลุ่มนี้ก็เป็นนะคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจนะคนอื่นเนี่ยเวลาคุยอะไรเนี่ยเขาก็จะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันก็จะโฟล์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะแบบเฮ้ยฉันอยากคุยเรื่องนี้ฉันจะดึงกลับมาคุยเรื่องนี้อีกเช่นอยากคุยเรื่องปลาวาฬเงี้ยก็จะดึงกลับมาคุยเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยแล้วพอปลาวาฬเสร็จปุ๊บกำลังจะชวนคุยเรื่องอื่นกันต่อปุ๊บออทิสติกก็จะดึงกลับมาคุยเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร repeat behavior ครับก็คือพฤติกรรมซ้ำๆแบบนั้นไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปก็อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการสื่อสารได้เนาะก็คือชอบพูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจพูดแต่เรื่องที่ตัวเองแบบสนใจจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พูดซ้ำๆแต่เรื่องเดิมๆวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นน่ะอะไรแบบนี้ครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งได้ครับและอีกหนึ่งปัญหาที่กลุ่ม Asperger หรือว่ากลุ่มออทิสติกมักจะเป็นกันก็คือไม่สบตาครับมันก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับการสื่อสารเนาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับ culture คนเอเชียคนไทยอะไรแบบนี้ก็จะมีปัญหาเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบเวลาสื่อสารกันเนี่ยชอบให้มองตากันมองคู่สนทนาอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบให้ความสนใจคู่สนทนานะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยก็จะไม่ซีเรียสเท่านี้นะแต่ว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ซีเรียสเลยนะครับแต่โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะไม่สบตา 100% อยู่แล้วมันก็จะแบบมีวอกแวกบ้างแต่ว่ามันก็ต้องแบบมีการสบตาคู่สนทนาบ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่านั่นแหละกลุ่มออทิสติกจะไม่ค่อยสบตาเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไม่สบตานะแต่มันก็มีบางคนที่สบตาได้ก็มีนะครับเขาก็พบว่าที่ไม่สบตาเนี่ยเพราะว่าแบบมันจะมีความรู้สึกว่ามันเครียดอะไรแบบนี้นะมันรู้สึกว่ามันทนดูไม่ได้อะไรแบบนี้อย่างตัวผมตอนเด็กๆผมก็เป็นว่าผมไม่สบตาคนเหมือนกันไม่ใช่แค่ไม่สบตาคนครับสบตากล้องถ่ายรูปก็ไม่สบตาครับผมก็จะมีปัญหาตอนที่ว่าแบบเวลาแบบที่บ้านเนี่ยเขาบอกให้ผมถ่ายรูปอย่างเงี้ยผมก็จะแบบไม่มองกล้องอย่างเงี้ยที่บ้านเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มองกล้องอะไรแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละก็คือเรารู้สึกเราทนมองกล้องไม่ได้อะไรแบบนี้มันทนไม่ได้อะมันรู้สึกแบบมันบอกไม่ถูกนะคือมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกแต่มันรู้สึกเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าไม่ว่าจะจ้องตาคนหรือจ้องตากล้องครับมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกจ้องมองนึกออกป่ะมันจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ซึ่งแบบเราทนดูไม่ได้อะไรแบบนี้คือผมไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันก็ตอบได้แค่เป็นเรื่องของระบบสมองแต่ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับทักษะสังคมนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็แล้วแต่คนนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาตรงนี้แหละก็คือแบบมันทนดูไม่ได้เพราะว่ามันเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้ตอบไม่ได้แล้วแต่คนจริงๆเนาะแต่ของผมผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ชอบจ้องเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันมีใครกำลังจ้องมองเราคืนกลับมาอะไรแบบนี้ซึ่งเราทนไม่ได้อะไรแบบนี้นะแล้วก็แล้วแต่คนบางคนก็จ้องมองได้บางคนก็จ้องตาได้ตามปกติก็มีแค่เป็นส่วนน้อยเนาะก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งได้นะครับคือถ้าถามเทคนิคว่าทำยังไงก็อาจจะต้องใช้วิธีที่ว่าให้เขาดูอะไรที่เขาสนใจแล้วค่อยๆประกบคู่ในการแบบมาเช่นสมมุติว่าเขาชอบดูกังหันอย่างเงี้ยเราให้เขาจ้องดูกังหันเสร็จแล้วค่อยๆดึงกังหันกลับมาที่หน้าคนคู่สนทนานะค่อยๆดึงกังหันมาที่หน้าคู่สนทนาแบบนั้นแล้วเพื่อให้เขามองหน้าคนอะไรแบบนี้นะให้เขาฝึกให้เขามองหน้าคนให้ได้ก่อนพอเขาเริ่มมองหน้าคนได้ปุ๊บหลังจากนั้นให้เขาเปลี่ยนจุดโฟกัสเช่นให้เขาโฟกัสไปที่ปากไปที่จมูกก็ได้ไม่ต้องไปโฟกัสที่ตาเพราะว่าเขาจ้องตาไม่ได้ไง
ก็จ้องตาไปที่จมูกที่ปากก่อนก็ได้เอาที่จมูกก็ได้ครับปลายจมูกก็ได้นะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการสบตาอย่างหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การสบตาโดยตรงนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นการมองหน้าคู่สนทนาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจ้องตาไม่ได้ไม่เป็นไรฝึกให้เขาจ้องจมูกไปก่อนครับจมูกก็ได้แก้มก็ได้หน้าผากก็ได้จ้องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกตาแต่ให้มันอยู่บนหน้าคนไปก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยฝึกให้เขาสบตาอีกทีนึงมันจะเป็นไปตามขั้นอีกทีนึงนะซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาฝึกค่อนข้างที่จะนานนะก็ถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับการสื่อสารครับเรื่องของการไม่สบตาเนาะแต่อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีปัญหาละผมก็สบตาได้ตามปกติเนาะตอนนี้ตอนโตเนี่ยหลังจากที่แบบโตขึ้นมาก็สบตากล้องสบตาคนได้ตามปกติแล้วเนาะก็ถ้าจะมีไม่สบตาก็จะมีแค่อย่างเดียวก็คือเขินนะแบบเวลาเราเห็นหน้าคนที่เราชอบอะไรแบบนี้ก็จะไม่กล้าสบตาเขาอะไรแบบนี้เนาะแต่มันไม่เกี่ยวกันนะครับอันนั้นคนปกติก็เป็น อันนี้เป็นมุกนะครับคนปกติก็เป็นนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคือเขินนะอันนั้นคือเขินละมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อาการของออทิสติกนะครับคนละอย่างกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับว่าเรื่องของการไม่สบตาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาได้ครับเกี่ยวกับการสื่อสารครับทีนี้อีกหนึ่งปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับของคนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มนี้มักจะดูเป็นวิกิพีเดียเคลื่อนที่ครับมักจะดูเป็นเจ้าพ่อทฤษฎีครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนกลุ่มนี้ IQ ดีนะความจำดีโดยเฉพาะเรื่องที่สนใจเนี่ยมักจะจำได้ดีทำให้อินโฟเมชันในหัวเขามีเยอะแต่ประเด็นก็คือเขาสื่อสารด้วยอารมณ์ไม่ดีไงเขาถ่ายทอดอารมณ์ไม่ดีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาถ่ายทอดอารมณ์เวลาเขาเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็จะดูแบบบลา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 เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์อ่ะเป็นเหมือนกับซีรีอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์เป็นเหมือนกับซีรีอ่ะนึกออกป่ะแบบเวลาพูดอะไรเป็นอย่างนั้นอ่ะเหมือนกับอะไรอ่ะให้คอมพิวเตอร์อ่านหนังสือให้เราฟังอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะมันไม่มีอารมณ์เลยมันไม่มีอิโมชันเลยมันจะกลายเป็นแบบนั้นไปซะมากกว่านะแล้วก็คนกลุ่มนี้บางทีเนี่ยเขาประมาณค่าคู่สนทนาไม่ได้นะครับเขาประมาณไม่ได้ว่าคู่สนทนาเนี่ยอยากรู้แค่ไหนเช่นเขารู้100เขาก็จะใส่100เลยเพราะเขารู้100แต่คู่สนทนาอยากรู้แค่50ถ้าคู่สนทนาไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ใส่100เต็มที่ไปมันก็เลยทำให้ดูเยอะไปหมดดูเป็นเจ้าพ่อทฤษฎีไปหมดอย่างเงี้ยดูหลักการเยอะใช้คำนี้ดูหลักการเยอะดูเป็นเจ้าพ่อทฤษฎีดูเป็นวิกิพีเดียเคลื่อนที่นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นคือผมเนี่ยเคยเจอปัญหานะก็คือเพื่อนผมเคยบอกว่าเฮ้ยเวลาคุยกับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องพูดหลักการเยอะแยะไม่ต้องพูดทฤษฎีเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยใช้อารมณ์เยอะๆเวลาสื่อสารกับเพื่อนใช้อารมณ์เยอะๆตอนนั้นนานแล้วครับประมาณ 4-5 ปีแล้วก็มีเพื่อนผมก็เคยคุยกับผมแบบนี้อยู่นะเขาก็พยายามแนะนำผมแบบนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกันนะตอนนั้นก็ยังใช้อารมณ์ไม่เก่งมากนะไม่เก่งเท่าตอนนี้นะครับตอนนี้ใช้อารมณ์เก่งแล้วนะใช้อารมณ์ในการสื่อสารดีแล้วตอนนี้แต่ตอนนั้นยังไม่เก่งมากอะไรแบบนี้สัก 4-5 ปีได้แล้วนะก็ไม่รู้ครับจะทำยังไงเพราะว่าเพื่อนเขาไม่เข้าใจเราไงมันก็เลยทำให้ดูเป็นวิกิพีเดียเคลื่อนที่ไปอะไรแบบนี้เพื่อนก็เคยให้ฉายาผมเล่นๆนะว่าวิกิพีเดียเคลื่อนที่นะถามอะไรมันรู้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละบางทีมันรู้เยอะเกินดีเทลเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาเรียกประเมินคู่สนทนาไม่ดีอย่างเงี้ยแบบที่เคยเล่าไปในคลิปตอนไม่ยืดหยุ่นนะครับเคยเล่าไปแล้วเนาะก็จะเป็นอย่างนั้นไปทีเนี้ยถามว่าปัญหามันคืออะไรปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือคนเราเนี่ยเวลาคอนเนคกันเนี่ยเราคอนเนคกันด้วยอิโมชันเราไม่ได้คอนเนคกันด้วยอินโฟเมชันก็คือเราไม่ได้สื่อสารกันด้วยข้อมูลเราสื่อสารกันด้วยอารมณ์ครับนี่คือธรรมชาติของคนเราเป็นอย่างนี้นะเวลาคุณเจอนักเล่าเรื่องเก่งๆเนี่ยถามนิดนึงว่านักเล่าเรื่องเก่งๆนักพูดเก่งๆอย่างเงี้ยถามว่าเขาพูดเก่งได้ยังไงเพราะเขาใช้อารมณ์เก่งไงเขามีอารมณ์ร่วมดีไงเขามีเทคนิคการพูดที่ใช้อารมณ์ดีไงหรือเวลาคุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่คุณรู้สึกว่ามันสนุกเนี่ยมันดีเนี่ยถามว่าทำไมแบบเวลาคุณจอยกับเพื่อนเนี่ยมันแบบมันสนุกมันดีมันไอ้นี่จังเลยอะไรเงี้ยมันเป็นกลุ่มที่ฉันชอบอะไรเงี้ยถามว่ามันเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่าคนกลุ่มนั้นใช้อิโมชันดีไงคนกลุ่มนั้นก็คือคนกลุ่มเพื่อนคุณที่คุณชอบเป็นคนที่แบบสนุกตลกเฮฮาอะไรแบบนี้ใช่ป่ะจะเป็นคนลักษณะแบบนั้นคุณถึงชอบไงเพราะว่าคนเราสื่อสารกันด้วยอิโมชันเป็นหลักนะคืออารมณ์เป็นเหมือนกับไฟไหม้ฟางครับก็คืออารมณ์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบแผดเผาเป็นเหมือนกับโรคติดต่อที่มันส่งต่อกันไปเรื่อยๆนี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์เป็นอย่างนี้อันนี้คือหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับเป็นอย่างนี้นะทีนี้ปัญหาใหญ่ของคนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มนี้มันจะมีความซวยอย่างหนึ่งนะกลุ่ม Asperger เนี่ยกลุ่ม Autistic High Function อะไรพวกนี้มันจะมีความซวยอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันดันคอนเนคกับคนอื่นด้วยอารมณ์ไม่ได้เพราะมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารด้วยอารมณ์มันเป็นความซวยอย่างหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถคอนเนคกับคนอื่นด้วยอารมณ์ได้เขาเลยทำให้แบบไม่สามารถคอนเนคกับคนอื่นด้วยอิโมชันได้เขาก็ต้องคอนเนคด้วยอินโฟเมชันเป็นหลักอย่างเดียวนะซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนอื่นเบื่อคุยไม่รู้เรื่องนะคุยแล้วน่าเบื่อลงดีเทลเยอะหลักการเยอะเจ้าพ่อทฤษฎีอะไรเงี้ยมันเลยดูเป็นอย่างนั้นไปเพราะว่ามันดูน่าเบื่อนะมันดูไม่สนุกว่าง่ายๆอะไรแบบนี้คือคนเราเนี่ยเวลาเราสื่อสารกันเนี่ยก็คือเราใช้อิโมชันเป็นหลักแล้วเราใช้อินโฟเมชันเนี่ยเป็นรองในการซับลงมาก็คือว่าง่ายๆคือเราสื่อสารกันเนี่ยด้วยอารมณ์
ด้วยข้อมูลที่เป็นอารมณ์ใช้คำนี้แล้วกันนี่คือธรรมชาติของคนเราก็คือเราให้ข้อมูลคนเนี่ยเราใช้อารมณ์ในการนำแล้วเราใช้ข้อมูลเนี่ยตามหลังมาก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าออทิสติกเนี่ยก็คือแบบประเด็นใหญ่เลยก็คืออิโมชันไม่ได้เลยก็คืออารมณ์ไม่ได้เลยก็คือจบแล้วครับถ้าอย่างนั้นก็คือมีแต่อินโฟเมชันล้วนๆมีแต่ข้อมูลล้วนๆมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปเนาะนั่นแหละก็ถือว่าเป็นความซวยอย่างหนึ่งของกลุ่มออทิสติกที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารด้วยอารมณ์มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเขาก็เลยสื่อสารกับคนอื่นได้ยากหน่อยก็คือคนอื่นฟังแล้วแบบเบื่อไม่สนุกไอ้นี่แบบไม่รู้เรื่องเลยไอ้นี่แบบเหมือนกับคุยกับหุ่นยนต์เหมือนคุยกับแมชชีนอะไรแบบนี้จะกลายเป็นแบบนั้นไปเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันฝึกกันได้นะครับมันฝึกกันได้มันอาจจะผมอาจจะพูดว่ามันเป็นความซวยแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ฝึกกันได้นะครับซวยแต่ว่ามันก็สามารถเป็นสิ่งที่ดีงามได้เหมือนกันนะมันไม่ใช่หมายความว่าซวยแล้วต้องซวยจริงๆอะไรแบบนี้ไม่มีใครเป็นคนเฮงซวยได้ตลอดเวลานะครับคุณรู้ตัวว่ามันคือจุดบอดอะไรแล้วคุณหาวิธีพัฒนาตัวคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องให้คนอื่นช่วยอะไรแบบนี้มันก็ดันขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมเนี่ยสมัยก่อนผมก็เป็นแบบนั้นนะผมก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะโมโนโทนอย่างนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับแบบสื่อสารด้วยอารมณ์ไม่ดีเหมือนกันเงี้ยแต่ว่าพอฝึกไปเรื่อยๆผมก็สื่อสารกับอารมณ์ได้ดีแล้วอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าดีไหมล่ะ คุณฟังคลิปผมอยู่ผมพูดผมก็ใช้อารมณ์พอตัวนะดีไหมล่ะครับใช้อารมณ์ในการเล่าเรื่องผมว่าก็ต้องระดับหนึ่งแล้วนะเพราะว่าคนฟังผมเนี่ยก็หลายๆคนก็ฟีดแบ็กกลับมาว่าผมใช้อารมณ์ดีมากคือคุยแล้วแบบคนฟังผมเนี่ยเขาบอกว่าผมคุยสนุกคุยสนุกคุยมันดีอะไรเงี้ยคุยแล้วแบบมันได้ความรู้ด้วยนะแล้วก็สนุกด้วยอะไรแบบนี้เมื่อกี้กระดกเสียงรอเรือไม่ชัดเจนนะได้ความรู้ด้วยแล้วก็สนุกด้วยอะไรแบบนี้นะคนเขาก็บอกฟีดแบ็กกลับมาว่าแบบนี้กับผมว่าผมเป็นแบบนี้นะก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการสื่อสารด้วยอารมณ์ที่สำเร็จแล้วเนาะก็อันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันครับสุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าคนกลุ่มนี้ซับเทคไม่ดีครับซับเทคคืออะไรซับเทคก็คือการตีความอารมณ์จากตัวอักษรนะคืออย่างเช่นนักแสดงอย่างเงี้ยเขาก็จะอ่านบทใช่ป่ะพอเวลาเขาอ่านบทปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วบทเนี่ยมีแต่ตัวอักษรอย่างเดียวแต่เขาจะรู้แล้วว่าตัวอักษรแบบเนี้ยคำพูดเนี้ยจะต้องใช้น้ำเสียงยังไงจะต้องแสดงสีหน้าท่าทางยังไงนั่นคือการตีความออกมาจากซับเทคครับคือเขาตีความบทแตกเขาตีออกมาจากซับเทคได้ว่าเขาต้องใช้อารมณ์แบบไหนอะไรแบบนี้แต่คนกลุ่มนี้ซับเทคไม่ดีพอซับเทคไม่ดีปุ๊บเกิดปัญหาครับว่าเวลาคุณแชทเขาเวลาส่งไลน์อะไรเงี้ยเวลาส่งข้อความทางแชทอะไรแบบนี้เขาจะตีความไม่ค่อยออกครับอย่างเช่นง่ายๆเลยก็คือไอ้คำพูดเนี้ยพูดเล่นหรือพูดจริงเขาก็ตีความไม่ออกแล้วนะคือลำพังปกติเนี่ยมีสีหน้าอารมณ์นะมีน้ำเสียงมีสีหน้าอารมณ์คุยปกตินะเจอหน้ากันเนี่ยมีสีหน้าอารมณ์มีน้ำเสียงเนี่ยเขาก็อ่านไม่ค่อยออกใช่ป่ะเขาก็สื่อสารลำบากแล้วนี่ไม่มีอะไรให้เขาช่วยเลยครับไม่มีอะไรให้เขาดูเลยครับคือมีแต่ตัวอักษรล้วนๆอย่างเงี้ยเขาแบบไม่สามารถที่จะมองออกได้นะก็คือถึงแม้ว่ามันจะมีคำพูดที่แบบคำพูดนี้น่าจะหยอดนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเขาก็ตีความไม่ออกว่านั่นคือการหยอดอยู่ดีอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เครื่องมือช่วยครับถามว่าเราใช้เครื่องมืออะไรในการช่วยก็คือเราใช้อีโมจิในการช่วยครับอีโมจิก็คือไอตัวสัญลักษณ์แสดงอารมณ์เราจะใช้แบบนั้นช่วยเวลาคุณพิมพ์อะไรปุ๊บใช่ป่ะอันนี้พูดเล่นใช่ป่ะคุณก็แสดงอีโมจิแบบพูดเล่นไปอะไรแบบนี้เนาะคงไม่ต้องอธิบายเรื่องอีโมจิเนาะเพราะว่าทุกคนเล่นโซเชียลกันอยู่แล้วก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าอีโมจิคืออะไรนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นโซเชียลเลยเนี่ยคุณก็คงไม่ได้เห็นคลิปผมนะครับเพราะคลิปผมก็อยู่บนโซเชียลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกคนรู้จักอีโมจิกันอยู่แล้วเนาะก็นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือช่วยอย่างหนึ่งใช้อีโมจิในการช่วยเวลาพิมพ์ตัวอักษรนะเวลาพิมพ์ข้อความใช้อีโมจิในการช่วยเขาครับว่าอันนี้คือพูดเล่นอันนี้พูดจริงอะไรแบบนี้อันนี้คือซีเรียสนะอันนี้อะไรยังไงก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้ครับก็ข้อมูลวันนี้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับกลุ่ม Asperger Syndrome ก็จะมีประมาณนี้ครับหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ